นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับทางการ Reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการทันซีรีส์เรื่องนะครับผมจารึกรัตติชา EP ที่12นะครับผมวันนี้มีน้องแองเจโลมาอยู่ด้วยนะครับผมจริงๆมันเป็นสายคาดหัวเนาะแต่พอมันคาดหัวแล้วมันจะตลกนิดนึงตอน Reaction นะผมก็เลยเอามาคาดไหล่ไปก่อนละกันเผื่อว่าไปได้สิ่งนี้มาจากตอนไปงานนะผมจารึกรัตติชา Final EP วันนี้นี่เองนะแต่ก็แล้วแหละนะครับผมก็คือไปร่วมงานแล้วก็ออกมาก่อนยังไม่ได้ดูพอต้องมารีบดูตอน reaction นะครับผมก็เลยไม่ได้ดูในโรงภาพยนตร์นะแต่ได้ดูตอนแบบว่าเขากุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำกันนะครับผมในตอนที่เขาให้สัมภาษณ์น่ารักมากเลยเดี๋ยวพี่แฮมจะแบบตัดบางส่วนแล้วก็เอาไปลงนะครับผมพร้อมๆกับบทสัมภาษณ์แล้วกันนะครับผมที่เป็นสัมภาษณ์ของสื่อนะฮะลงทางช่อง ATS Channel โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ากับตอนจบว่าตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณทีนะครับผมจะได้คบรักหรือเปล่าหรือว่าคุณทีจะมีลูกไหมตกลงยังไงกันแน่รติต้องกลับฝรั่งเศสแล้วกับปารีสแล้วต้องกลับมาใหม่ไหมเดี๋ยวมาดูกันในวันนี้กับจารึกรัตติชานะผมแต่ก่อนอื่นแล้วขอบคุณก่อนทาง GMTV และ Netflix ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับอย่าลืมนะครับผมเรื่องนี้สามารถจะดูย้อนหลังได้ทุกตอนเลยนะครับผมที่ Netflix นะครับผมบอกเลยว่าภาพชัดภาพแจ่มภาพสวยมากๆงั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ากับ EP จบ EP สุดท้ายของจารึกรัตติชาครับไปเลยไงเราก็ต้องจากกันเรามามีความสุขในเขตแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ด้วยกันจนวันสุดท้ายเถอะข้าอยากอยู่กับเองแบบนี้ไปตลอดจารึกรัตติชาเมื่อไรที่พี่คิดถึงน้องก็ให้เขียนสมุดบันทึกเล่มนี้แล้วเก็บทุกความทรงจำเอาไว้เพื่อน้องปารีส5 ปีผ่านไปเร็วมากแม่บัวผันอุ๊ยแหวนพิธีให้แม่บัวผันส่งมาให้อิเลียสังคงพิธีมาคงสตังมองเอคิเดเลตเมเชเนเลเซคาเมเจซูเอสเปรพิธีอเลเซมาซาจโดเลเลตเดลาแม่บัวผันผู้โคเดลาซาจผู้ขัวดีโบผู้ขัวพิธีส่งจดหมายมาเยอะแยะเลยแต่ไม่เคยได้รับเลยทำไมถึงไม่ได้รับ
เลยต้องเขียนผ่านแม่บัวผันมาแทน Le père de Tiraton m'a envoyé une lettre. Je savais ce qui se passait entre Tiraton et toi. À ce moment-là, tu étais devenu conseiller de l'ambassadeur. Tu progressais dans ta carrière. คุณ Et dans le futur, อืม tu pourrais devenir ambassadeur spécial. Si tu pouvais prouver que tu es un Français digne de représenter ton pays. Tu n'es plus un siamois, Arati. Ne laisse pas ces affaires triviales tout ruiner. โอ้แปลให้ฟังคร่าวๆก็คือว่า เธอยังมีอนาคตอีกไกล Et c'est là le pou, ça prend ton. La pou, ça prend ton. Ne thieu pas, à père. Ne son non fond. J'aime piti. Arati, Tu m'épices, mon amour, beau piti. ตอนที่คุณพ่อรักกับคุณแม่รุ่ง ความรักมันก็ไม่ง่ายเลยไม่ใช่เหรอครับ tu parles en français. ผมรู้ การที่หญิงสาวชาวสยามรักกับชายหนุ่มชาวต่างชาติ มันไม่ง่ายเลย ไม่ใช่เหรอครับ ตอนนั้นคุณพ่อรู้สึกยังไง คุณพ่อโดนดูถูกดูหมิ่นแค่ไหน คุณพ่อยังพยายามต่อสู้ เอาชนะเพื่อความรัก จนได้รับโอกาสแต่งงานกับคุณแม่ ผมกับน้องแบลเราสองคนชื่นชมในความรักของคุณพ่อกับคุณแม่มากเลยนะครับ มาถึงวันเนี้ยผมขอโอกาสจากคุณพ่อ ชื่นชมความรักของผมบ้างได้ไหม ผมรู้ ต่อให้ผมพูดภาษาชาวสยาม แต่คุณพ่อเข้าใจทุกอย่าง เว้นแต่คุณพ่อเลือกที่จะไม่เข้าใจ เล่นแล้วร้องไห้หยดไปด้วยแล้วพูดไปด้วยเลิศด้า อิงเก่งเกินอ่ะ โอ้โห จดหมายไปกระตักเลยพ่อเก็บไว้ คือพ่อมองว่าไม่อยากให้คบกันแล้ว เพราะว่าลูกมีอนาคตไกลเป็นถึงเลขาท่านทูตตอนนี้ ที่ปรึกษาท่านทูต เส้นทางอาชีพอีกไกล การคบกับคนไทยแบบนั้นมันลำบาก แล้วก็ความรักที่มันดูเป็นไปไม่ได้ พ่อก็เลยพยายามจะกีดกันนะแล้วก็เอาจดหมายของพิธีที่ส่งมา เก็บใส่เอาไว้ไม่ยอมบอกลูกลูกมาจับได้เพราะพิธีฝากจดหมายให้แม่บัวผันมา ใช้ชื่อแม่บัวผันแอบอ้างมาก็เลยทำให้ได้จดหมายมาถึงตัวเอง สยามนะฮะ เฮ้ยพิธีอ๋อตกกระจายเลยว่าพี่จะตามไปปารีสอ๋อ สวัสดีครับ สวัสดี เราเชื่อถือ อุ้ยคุณใหม่มารับเลยเหรอ พิธีไม่ได้มารับ มองหาใครเลย เปล่าครับ ยินดีที่ได้พบนะ ท่านครูรติ การเดินทางเป็นไงบ้าง ราบรื่นดีครับ Comment allez-vous Tellement heureux d'être venu ici. Bonjour, ça. อ๋อคุณใหม่มาดูกระทรวงต่างประเทศเองเหรอมาแล้วเกรดตัวจริงนี่คือแบบหล่อแบบหล่อมากอะหน้าแบบเนียนกริ๊บอินก็หน้าเนียนกริ๊บแต่แบบเกรดแบบหล่อมากอะดูใกล้ๆหล่อมากเฮ้ยทำเป็นไม่สนใจเพราะคิดว่าเขาไม่ตอบจดหมายมา5 ปีใช่ไหมล่ะ Au revoir, Kifo. Félicitations au nouveau membre du ministère des Affaires étrangères พระยาสุรธีธรรมธนพิษ โอ้ เป็นภรรยาไปแล้วจ้ารั้งตำแหน่งกระทรวงการต่างประเทศจ้ะ Merci beaucoup. Et à bientôt. Au revoir. พ
พี่ที อุ๊ย พาลูกมา ลูกใครก่อน 5 ปีลูกเพิ่งเกิดด้วย คุณละตี้มาสยามตั้งแต่เมื่อไหร่ คือ ฉันกับพี่ที ท่านครู อะ ให้ฉันเลี้ยงข้าวแช่ชาววังอร่อยๆสักมื้อได้หรือไม่ คือกระผมต้องเดินทางกลับพร้อมกับคณะขอรับ เช่นนั้นฉันจะไปแจ้งท่านทูตด้วยตัวเอง ร่วมกินข้าวกับฉันสักชั่วโมงไม่ทำให้เสียเวลามากหรอก เสร็จแล้วฉันจะให้คนขับรถไปส่งที่สถานทูตทันที ฉันกับพิธี ความ ฉัน จริง ทำอะไร จะอยู่ ไปนะ อีกแค่นิดเดียว จะได้ปรึกษาหารือเนื้อหาในที่ประชุมกันต่อ แต่ว่าผมจะต้อง มื้อเดียวไม่ทำให้เสียเวลามากหรอก เสด็จใหม่ขวางซะงั้น ลืมไปเลย ช่วงบ่ายฉันมีนัด กินข้าวเสร็จฉันวานท่านประหลัดไปส่งท่านครูที่สถานทูตทีนะ เสด็จใหม่เป็นหนุ่มวาย ชงให้เรียบร้อย จัดฉากให้เรียบร้อย เซตติ้งให้หมด แค่นับ 1 2 3 แอคชั่นเท่านั้น ซิ่งเชียร์นอนกลับบ้านไปเลยลูก คุณ จอดรถก่อนครับ เจะพ่อไม้มั่น ไม่มีอะไรจะบอกกันเสียหน่อยหรือ แล้วพี่มีอะไรอยากจะถาม เพราะอะไรทำไมถึงหายไป ไม่เขียนจดหมายส่งกลับมาบ้าง แม้แต่ฉบับเดียว เรื่องมันผ่านไปนานแล้วขอรับ ไม่มีประโยชน์จะรื้อฟื้น พี่แค่อยากเข้าใจ เราก็ตอบซะเลี่ยงเชียร์ และอยากตัดใจ ไม่ยอมบอกเลยว่าพ่อทำอะไรไว้ โอ๊ย เราเนี่ยนะ พี่ทีจะพูดจะทำอะไร ช่วยเกรงใจคุณหญิงพาด้วยนะขอรับ เห็นเขาเป็นแฟนกัน น้องหมดรักที่มีต่อพี่แล้วใช่ไหม หึงอยู่พิธีไม่เข้าใจเห เรื่ ร อง อ มันผ่านไปนานแล้ว ต่อให้น้องมีเหตุผลที่ดีแค่ไหน น้องก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ ต่อหน้าเจ้าพ่อไม้มั่น อย่าพูดโกหก พิธีจะให้น้องพูดอะไรตอนนี้ ตอนนี้พิธีก็แต่งงานมีภรรยาไปแล้ว ถ้าน้องบอกพิธีว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาน้องไม่เคยได้รับจดหมายพิธีเลย เพราะคุณพ่อลูตินแอบเก็บมันเอาไว้ แล้วมันเปลี่ยนอะไรได้กันหรอครับ แต่ถึงต่อให้มันเปลี่ยนได้ น้องก็ไม่อยากเปลี่ยน เพราะตอนนี้พี่แต่งงานมีภรรยาไปแล้ว พี่ยังไม่มีภรรยา พี่ยังไม่ได้แต่งงานกับผู้ใด อ่านจดหมายพี่แล้ว ก็น่าจะรู้ไม่ใช่หรือ เธออ่านไม่ครบเหรอ ฮะ หนู ใช่ครับ แต่เวลาผ่านไปนาน จนพี่ส่งแหวนนพเก้ากลับคืนมา แล้วน้องยังเห็นพี่กับหญิงพาอุ้มลูกด้วยกัน จะให้น้องเข้าใจว่าอะไรได้ ถ้าไม่ใช่ นั่นลูกหญิงพากับสามี แล้วพี่ส่งแหวนวงนี้ขึ้นมาทำไม พี่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น น้องลืมพี่แล้ว หรือว่าน้องมีใคร แต่ถ้าหากน้องหมดรักพี่แล้ว พี่ก็ขอคืนแหวนวงนี้ให้น้อง
ให้น้องไปมอบกับคนที่น้องรัก พี่ถึงขอให้แม่บัวผันช่วย เพราะถ้าเป็นจดหมายของแม่บัวผัน น้องคงได้อ่าน เพราะจดหมายของแม่บัวผัน น้องถึงได้รู้ว่าพี่คิดถึงน้องมาตลอด จดหมายทั้งหมด 28 ฉบับ น้องเพิ่งได้อ่านเมื่อไม่นานมานี้เอง 5 ปี 28 ฉบับ แล้วทำไมน้องถึงไม่ส่งกลับมาบ้าง 2 เดือนส่งที น้องเขียนส่งกลับมาแล้ว แต่ท่านพ่อของน้องแอบเก็บมันไว้ แสดงว่าน้องยังไม่มีใคร แล้วพี่ มีหรือยังล่ะ อาจจะยังนะ พี่เป็นของน้อง โอ้ ตั้งแต่วินาทีแรก จนตอนนี้ ดูในโลกคนต้องกรี๊ดแน่เลยอะอ่ะฉันอยากจะรู้มันจะง่ายแบบ พี่ ไหน คิดถึงน้องเหลือเกิน น้องก็คิดถึงพี่เหลือเกิน อีกคนรถ พี่ ก็ คาด คื ไม่ อห ถึ ลับ ง ไป เลย แล้ว ว่าเรื่องทั้งหมดจะเป็นแบบนี้ พี่ทีเล่าให้น้องฟังได้ไหม ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากน้องกลับฝรั่งเศสไป ไหนน้องบอกว่าน้องอ่านจดหมายของพี่แล้วไง อ่านกับฟังมันไม่เหมือนกัน น้องอยากรับรู้ถึงความรู้สึกของพี่ทีด้วย นะครับพี่ที กักอีกแล้ว ก็คือให้พิธีเล่าเอง พวกคนดูจะได้ดูด้วย พี่สมัครไปเป็นทหารอาสาร่วมรบที่ยุโรป มันเสี่ยง แต่มันก็เป็นทางเดียวที่พี่จะเลี่ยงอาญาที่ไม่ยอมแต่งงานได้ แล้วคุณหญิงพาล่ะครับ รายนั้นไม่ต้องเป็นห่วง หัวสมัยใหม่จะยิ่งกว่าใคร หญิงพาเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่คืนวันแต่งงาน หญิงพาบวชอยู่นาน เพื่อเลี่ยงการรับโทษอาญาที่หนีงานพระราชทานมงคลสมรส ไม่ว่าใครไปขอร้องให้ศึกก็ไม่ยอม จนพี่กลับจากสงครามนั่นแหละ ถึงยอมศึก หากต้องแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รัก ขอสละซึ่งความรักเลยเสียดีกว่า รับถือใจคุณหญิงพา อ จ อกบ ริง วชเลยจ้ะ น้องก็เช่นกัน พี่ก็รับถือใจของน้อง ไม่ได้รับจดหมายจากพี่ตั้ง5 ปีทำไมถึงทนได้ หัวใจทำด้วยอะไรกัน หากเป็นพี่เพียงแค่5 วัน หัวใจคงขาดเป็นริ้วเสียแล้ว ๆ หัวใจของพี่ขาดเป็นริ้วแค่ไหน หัวใจของน้องก็ขาดเป็นริ้วแค่นั้น ต่อให้ต้องลำบากยากเข็ญเพียงใด แต่ความพยายามของเรา2 คน จะทำให้ความรักของเราเป็นไปได้ จ้ะ น้องรติครับ น้องรติ ช่วยสวมแหวนวงนี้ ให้พี่อีกสักครั้งจะได้ไหมครับ อีกคนรถได้หลับไปแล้วใช่ไหมตอนนี้ บอกว่าจะลงไปแป๊บเดียว เอ้าหายมานานมาแอบจูบกันอยู่ตรงนี้
ฉันงงว่าใครมาจุดไฟตอนกลางคืนไม่เห็นเขานั่งกอดคลอดรักกันอยู่ตรงนี้หรอ เห็นคุณพระบอกว่า เดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นล่ามอย่างเดียวนะเป็นเลขานุการของคณะทูตฝรั่งเศสด้วย เก่งจริง ๆ เหมือนหญิงลุ่มเลย ความสามารถทั้งหมดของกระหม่อม มาจากการที่คุณแม่รุ่งสอนมาอย่างดี ยิ่งพูดอย่างนี้ยิ่งเหมือนหญิงลุ่มมากขึ้น ฝ่าพระบาทกล่าวชมกระหม่อมเกินไป ต่อไปเรียกฉันว่าท่านตาเขาพอ นับถือเป็นหลานละ ก็เราเป็นลูกหญิงลุ่งหญิงลุ่งเป็นลูกฉันเราก็เป็นหลานฉันหรือว่าไม่อยากจะสนิทชิดเชื้อกับฉัน ไม่ใช่อย่างนั้นกระหม่อม เพียงแต่กระหม่อมเป็นเพียงเด็กกำพร้า และไม่คิดว่า ต่อไปเรียกฉันว่าท่านตานะ ท่านตายังเข้าใจโลก ขอบคุณนะครับ ท่านตา พี่รติ ในน้อยเดทมากับแฟนด้วย โหท่านปู่พี่กับหลานคนนี้ยังไม่ค่อยจะยอมกอด ยังไงกันนี่ขอรับ มันจะยังไงแล้ว แล้วไอ้เรื่องที่ให้ไปทำจะได้เรื่องไหม ระดับหม่อมหลวงเดชาภัทรพี นักแปลมือหนึ่งของหนังสือ Echo de la Somption มีหรือที่จะทำไม่ได้ ท่านชายให้พวกกับผม2 คนไปหาของขวัญมามอบให้ท่านครูรติขอรับ ของขวัญหรือ ครับ 3 2 1 มีความเป็นแฝดมากฉันชอบ แม่บัวผันไงฮะของขวัญ แม่พ่อผัน แม่ ไอ้จอย จอย ก็ไม่ใช่แม่จริงๆอีกนั่นแหละแต่ก็เป็นนับถือเป็นแม่ โอ้ตาก็เป็นโอ้มีแต่คนเอ็นดูลูก ของขวัญถูกใจไหมโอผัน ฉันน่ะรับลูกเองมาอยู่ในตระกูลของสุริยกร ต่อไปนี้เองไม่ต้องไปไหนแล้ว อยู่ที่นี่คอยดูแลที่นี่ อีฉันขอฝากชีวิต รับใช้พระคุณท่านชายไปจนวันตายเลยเจ้าค่ะ โอ้โห บ้านของกระผม ผ่านมาตั้งหลายปี ไม่เก่าเลยครับ พี่ให้คนเข้ามาดูแลที่นี่ตลอด เผื่อสักวันน้องจะกลับมา พี่แจมพี่แจม มายังไงเจ้าคะแจมคิดถึง ไม่คิดว่าจะได้พบคุณลติอีกแล้ว ฉันก็คิดถึงพี่แจมเหมือนกันจ้ะ ไอ้กุยไอ้กุยมาแล้วคุณลติมาแล้ว กลัวมีลูกด้วย พี่คุย อุ้มใครมานั่นนะฮะ ไอ้กำนะขอรับ ลูกกับผมกับนางแจ่ม กุยแจ่ม ส เป็น วัสดี กับ คุณลติสิ สวัสดีครับ น่ารักจังเลยฮะ นางแจ่มนะบ่นคิดถึงแต่คุณรติ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ น้องก็ระลึกถึงวันเวลาที่เราได้ใช้ร่วมกันเหลือเกิน พี่ก็เช่นกัน พี่ยังจำวันแรกที่เราเจอกันที่งานวัดได้อยู่เลย น้องยังจำวันที่เจอพี่ทีครั้งแรกได้แม่นที่งานวัด ใจตรงกัน พี่ที อ่านในใจได้ไหมครับ
จดหมายที่น้องเขียนถึงพี่แต่ไม่ถูกส่งออกมา พี่อยากอ่านมันทุกตัวอักษร แต่น้องไม่ค่อยเขียนคำหวานถึงพี่เลย น้องจะเขียนถึงพี่ได้ยังไงเล่า ก็ตอนนั้นน้องนึกว่าพี่เป็นของคนอื่นไปแล้ว น้องมีคำหวานมากมายเต็มอก เขียนออกมาไม่ได้สักค อันนี้แว่นตาจริงของอินเปล่าอ่ะ แต่ตอนนี้ก็พูดได้แล้วนี่ ำอย่าแกล้ง อ่านต่อเถอะ พี่ไม่ได้แกล้ง แต่สายตาของพี่ดื้อรั้นต่อคำสั่งของปาก เพราะมันทำงานภายใต้หัวใจอย่างซื่อตรง งั้นก็เชิญอ่านต่อเถิด เชิญอ่านให้เสียงดังก้องโลกไปเลย น้องไม่ห้ามแล้ว งั้นพี่ขออ่านตรงนี้ เขาเมื่อกี้เขาใช้เอฟเฟกต์ทำให้แว่นตาไม่สะท้อนแน่เลย ตามันดูตาของอินเลยดูแปลกๆมันเลยมีความวูบๆอยู่ตรงลูกตาอยู่แล้วตามันแบบไม่เห็นแบบที่เขาแต่งตามาเห็นปะขอบตามันไม่เห็นแบบนี้มันเนียนขาวไปหมดเลยอะเข้าใจว่าเขาใช้เอฟเฟกต์อะทำให้แบบไม่ให้เห็นดวงตาไงไม่แบบไม่ไอตรงแว่นสะท้อนให้มันมองไม่เห็นแว่นสะท้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแปลกๆนิดนึงมันดูประหลาดไปหน่อย รอนานไหม นั่งยิ้มกับผลงานตัวเองคนเดียว เป็นบ้าหรือ ไอ้เมฆ วันนี้ ให้ข้าเป็นบ้าด้วยคนหูนายน้อยของกระผม แปลภาษาเก่งมากขอรับ ผู้ใดจะเก่งเท่ามองเสียเมฆเล่าเป็นถึงนักแปลในกระทรวง ส่วนฉันก็เป็นนักแปลบริษัทเอกชนธรรมดา ทำใจหน่อยนะ วันนี้ว่างไหม ทำไมหรือ ไปเยี่ยมคุณชายรุดกัน เองอยากให้พ่อชื่นชมผลงานของเองไม่ใช่หรือ ก็ใช่ แต่ท่านพ่อฉันทำไม่ดีกับเอง ข้าจะไปด้วย ถึงพ่อของเองจะเกลียดข้า แต่ข้าจะทำให้พ่อของเองรัก ไม่สิ รักมันอาจจะมากเกินไป ให้พ่อของเองเอ็นดูแล้วกัน ข้ารู้มันยาก แต่ข้าอยากทำให้มันเป็นไปได้นะ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเปล่าอะแบบ เองทำได้ ขยับตัวไม่ได้ครึ่งตัวอะไรอย่างงี้เปล่า เองมั่นใจถึงเพียงนั้นเชียวหรือ ขนาดฉัน ยังเอ็นดูเองขนาดนี้ แล้วท่านพ่อของฉัน จะไม่เอ็นดูเองได้อย่างไร โอ้ยเก็บกูคำเลยนะไอเดชนี่เองเอ็นดูข้าถึงเพียงนั้นเชียวหรือ นี่เองไม่เชื่อฉันงั้นหรือ ไม่เชื่อต้องจูบ พอได้แล้ว ไปกันได้หรือยัง ไป ขอบคุณครับ
ดอกไม้ไหมครับ เอาสิ พี่ที ทางไหนค่ะ อ๋อ สามีหญิงพา ได้จ้ะขอดูร่มเรื่องนี้หน่อยจ้ะสวยด้วยจ้ะสวยไหมคะ ไม่ใช่คนที่เป็นอยู่สันที่ฝรั่งเศสคนแรก จะเป็นฝรั่งเหมือนเดิม ขอบใจ พี่ทีได้เลือกขึ้นเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาของคณะทูตพิเศษ ดีใจกับพี่หรือไม่ แล้วทำไมพี่ถึงทำเรื่องโยกย้ายตัวเองไปทำงานที่กระทรวงต่างประเทศล่ะครับ พี่เคยสัญญากับน้องต่อหน้าเจ้าพ่อไม้มั่นว่าพี่จะทำให้ความรักของเราสองคนเป็นจริงให้ได้ น้องจำได้หรือไม่ ครับ วันนี้พี่ทำมันสำเร็จแล้วนะครับ 3 เดือนหลังจากนี้ พี่จะเดินทางไปกับคณะทูตเพื่อร่วมการเจรจาความสัมพันธ์ของสยามกับฝรั่งเศส น้องเคยชวนพี่ไปฝรั่งเศสด้วยกัน วันนี้พี่ไปกับน้องได้แล้วนะครับ ตาฮี ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ ที่ทำให้เรื่องของเราใกล้จะเป็นจริงได้แล้ว หญิงย่ายังอยู่ไหมนะอ๋ออยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ครบจ้ะ หลานเองครับเสด็จย่า หลานมากราบทูลลาไปฝรั่งเศสกับคณะทูตครับ หลานและคณะทูตบางส่วน มีความจำเป็นต้องไปประจำการที่ปารีสเป็นระยะเวลานาน ยังไม่รู้กำหนดกลับสยามแน่ชัด และการเดินทางด้วยเรือ ก็เสี่ยงอันตรายครับ หากไม่เป็นการรบกวน หลานอยากขอเข้าไปกราบทูลลา และกราบขอคำอวยพรจากเสด็จย่าครับ แต่ผู้ให ห ญ่ ลานขอกอดลาเสด็จย่าสักครั้งได้ไหมครับ ผู้ใหญ่ยุคนั้นเป็นอย่างนี้จริงๆนะ รักหลานจะตายแต่ก็แบบไม่ได้ไงทิฐิของตนก็สูงโอ้โหแล้วพี่ก็เล่นดีมาก ถ้าเช่นนั้น คุณอาเล่นดีมาก หลานขออนุญาต กราบทูลลาเสด็จย่าที่หน้าห้องนี้นะครับ ตัวหลานไม่ได้อยู่ใกล้ชิดแล้ว แต่หลานอยากให้เสด็จย่ารักษาสุขภาพ กินอาหารดีๆ ไม่เครียด ไม่ทุกข์ร้อนใจนะครับ เล่นดีมากเลยอ่ะเกรดอ่ะ หลานอยากให้เสด็จย่ามีความสุขมากๆ หลานสัญญา ว่าหลาน จะเขียนจดหมายกลับมาหาอย่างสม่ำเสมอนะครับ หลานลาครับเสด็จย่า คนสมัยก่อนเป็นอย่างนี้จริงๆ ไม่ยอมเห็นหน้าครั้งสุดท้ายก็จะคือเห็นแค่เนี้ยเป็นครั้งสุดท้ายก็ยอมแค่เนี้ย หลานรักเสด็จย่านะครับ
ไปชกมวยล่าเงินที่ไหนอีก เงินเดือนข้าราชการไม่พองั้นหรือ ถึงเงินท่วมหัวข้าก็ไม่เลิกชกมวยดอก รักมาก ใช่ข้ารักมาก มวยเนาะ ถ้าหมายถึงมวยเนี่ย มวย ก็ไม่ใช่เพราะมวยหรอกเนอะที่ทำให้เราได้พบกัน งั้นเดี๋ยวฉันชมด้วย ดีเลย มา เฮ้ย ไอ้เมฆเดี๋ยวก่อน ไอ้เมฆเฮ้ยฉันบอกให้เดี๋ยวก่อนอ้อ โอ้ไอเด็ก โอ้ยฉันบอกว่าเดี๋ยวก่อนไง เจ็บมากไหมอ่ะข้านึกว่าเองจะหลบข้าขอโทษ โอ้ไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษ เจ็บแค่เนี้ย ฉันทนได้ เพราะว่ามวย ทำให้เราได้พบกัน ทำให้เราได้พบกัน เคี้ยวการพูหน่อย จะได้ทุเลาเจ็บ การพูมันเหม็น อยากได้ดอกไม้หอมๆ มีไหม การพูนี่แหละ เอ้า มันใหญ่ไป มีชิ้นเล็กไหม นี่ อันนี้ก็แข็งไป มีชิ้นนิ่มไหม นี่เองแกล้งข้าหรือ ไม่ได้แกล้ง แค่อยากให้ดูแล อยากให้ดูแล ดูแลแบบไหนอ่ะ ไม่ให้เจ็บ ไม่ให้ปวด แบบนี้ แบบด้วยป้อนด้วยปากเหรอ แบบนี้หรือ แบบนี้ แค่เราได้พบและมีใจให้กันมันคงตอบคำถามว่ามันเป็นไปได้เพราะมันเป็นไปแล้ว ยังไม่นิ่มเลย ไปเคี่ยวให้นิ่มก่อน แล้วค่อยคืนให้ป้อนกับทางลิ้น ไม่ต้องมีอะไรคิดไว้อยากให้เราสองคนอยู่ด้วยกันฉันว่ามันเริ่มนิ่มแล้วนะ นิ่มในปากหรือการพลูตายตายตาย รติ ทีรติ เห็นชื่อของเราสองคนเคียงกันแบบนี้แล้ว พี่รู้สึกดีจัง พิธี พี่ก็แค่ดีใจนะและอยากให้มันคงอยู่อย่างนี้ตลอดไป คงจะไม่ได้หรอกครับเพราะเดี๋ยวฝนตกลมพัด ก็คงหายไปแล้ว รักของเราคือเรื่องของเรา ไม่ขึ้นตรงต่อสิ่งอื่นใด สิ่งใดจะหายก็ให้มันหายไป แต่ทีรติจะไม่มีวันจางหายไป ทีรติ จะไม่มีวันหายไปจากเรา แต่จะจารึกอยู่ในนี้ มั่นคง ตลอดกาล ตลอดไป แปลว่าตลอดไป
บานไวๆนะ เองปลูกดอกไม้ด้วยหรือ ทำไม เอ็งไม่ชอบไง เองปลูกให้ฉันอย่างนั้นหรือ ข้าบอกแล้วว่าข้าปลูกเล่นๆ แต่ถ้าอยากได้อ่ะ เองก็เอาไปเลย แต่ข้าก็ไม่รู้นะว่าเองชอบดอกไหนอ่ะ ข้าก็เลย เนี่ยปลูกไว้หลายๆดอกเลยเนี่ย แต่ถ้าข้าให้เองดอกเดียว เองก็กลัวคนมองใช่ไหมล่ะ งั้น นี่เองก็นี่เอาไปหมดแปลงนี่เลยเนี่ยเอาไปหมดเลย ก็ได้ เองบอกรักฉันง่ายกว่าไหม ง่ายเงื่อยอะไรแล้ว ไหนลองพูดสิ สิ ไอ้เมฆ ไอเดชอะไรของเอง ลองพูดตามฉัน ว่าเองรักฉัน โอ้ย ช่วงนี้เองมีชอบพูดเพ้อเจ้อนะ ไปที่ดอกไม้ยังมาไม่ครบดีเลยเนี่ย เองเยื้อเกะกะข้าเปล่าๆไปเอ้ายังไม่ไปอีก จะให้ฉันไปไหนเล่า ในเมื่อดอกไม้พวกนี้ก็เป็นของฉันทั้งหมด แล้วก็รวมถึงเองด้วย มาให้ฉันรดน้ำซะดี เฮ้ยไอเดชไม่เอา ไอเดชข้าจะเปียก ไอเดช ๆ เองกล้าตีฉันกันหรือ ไม่กล้า ไอเดชหยุด อะไร เรียกฉันว่าไอเดชเพราะฉันเรียกแกว่าไอเมฆ พูดเองนะครั ยั บ งจะ ไอเดช เราจะยังไปถ่ายกันได้เหมือนเดิมไหม จะไป call อีก ถ้าฉันบอกว่าฉันชอบเอง ข้าอยากอยู่กับเองแบบนี้ไปตลอด ฉันก็อยากอยู่กับเองเหมือนกัน ไอเดช วายตายแล้ว อะไรกันพอลาทัญญาเสร็จคืออะไรเนี่ยเธอจะมาอะไรกันถอดเสื้อก ลิ่นหอมของบุกหงา บูหารำไปนี่พี่แฮมรำรออะไรนะจ๊ะ พี่อยากจะชวนน้อง มาทำมุงหงารำไปด้วยกัน ไม่ได้ทำหรอกฉันว่าทรงเนี้ยฉันว่ารำมากกว่าบูหงาฉันว่ารำแน่นอน งั้นเดี๋ยวน้องไปเอาถุงก่อนนะครับ ไม่ต้อง พี่เตรียมไว้ให้แล้ว อ๋อเตรียมแบบใด ถุงแบบใด โอ้โห ถุงขาวอยู่นะ ถุงขาวอยู่ อ
ทำบูหงาแบบใด ถุงหายหมดแล้วถุงขาดแล้วโอ้ยละเมียดเกิน โอ้ยตายบูหงารำไปมากรำไม่หยุดเลยนะตอนเนี้ยจบแค่นี้แหละ GMTV พออย่าไปทำเหมือนเรื่องอื่นเขาแค่นี้พอจบทำบูหงาแบบใดมีแต่เทียนมีแต่เตียงมีกีบกุหลาบถุงหอมมาก ถุงขาวมากมือสนนะคะคุณลัตตี้ ที่รัก ที่รัก นี่พี่ไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเนี่ย หัวนมเกรดนี่แบบสุดเอาไปจากหัวใส่อ่อนสลัดคิดไปถึงไหนเนี่ย จารึกรัตติชาเล่มนี้ มีเพียงคนสองคนที่เขียนร่วมกัน จดบันทึกเรื่องราวของความสุขไว้ ระลึกถึงวันเวลาที่เราสองคนพบกัน ได้ใช้เวลาร่วมกัน เรื่องราวของเราจักเป็นดังคำมั่น สวรรค์ประทานคนคนนี้มาเพื่อรักฉัน ด้วยใจรักมั่น ช่างเป็นเรื่องวิเศษมากจริงๆ เราสองก้าวมาถึงวันนี้ วันที่เราจะได้อยู่เคียงข้างกัน ไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในแบบที่ใจตนนั้นรู้ดี วันที่จารึกรัตติชาเล่มนี้จักเปิดไปถึงหน้าสุดท้าย แล้วสลักลึกลงใจไปชั่วนิรันดร์ ก็ตรงตามชื่อเรื่องจากบันทึกของรัตติอยู่แป๊บเดียวจะฝรั่งเศสอีกแล้ว พี่ทีน้องลืมของ เดี๋ยวพี่ไปเอาให้ อุ๊ยฉากนี้คือโคเวอร์นิยายปะหน้าปกนิยาย สวยมากเลิศอ่ะ จอมกษัตริย์องค์พระจักรีเจ้าเอ่ยภูมิละมาพบนางไงละมาเจอแม่คุณละว่าคนสวยรูปร่างทำรวยละไม่น่ารักน่าใครดูอกนางตึงเอวตึงไม่ย้อนนะเอวองอรชรช่างงามสิ้นดีฟังคำชายมาป่าใส่อ้อนวอนนางจึงเอ่ยทุนทอนว่าใจร้อนไม่ดี เขาเรียกว่าหนังพัทลุงครับ อันผู้ชายปากหวานเหมือนทาน
ฉันและเธอฉัน เมื่อกี้น่าจะเป็นเหมือนแบบ delete scene นะครับผมก็คือเหมือนว่าถ่ายไว้หลายแบบถ่ายไว้แบบว่าแบบพี่ทีเป็นคนเดินมาบอกนะครับผมตัวของน้องรติตอนแรกสุดเนาะที่บอกว่าเป็นหนังพัทลุงแล้วก็ตอนนี้เขาเอาฉากที่เป็นเหมือนกับว่าทีเดินมาบอกแทนเนาะเหมือนกับเขาถ่ายกันว่าจะเอาใครเป็นคนเล่าเรื่องก่อนดีนะคนนี้จะเดินมาหาคนนี้เดี๋ยวคนนี้มาหาคนนี้อะไรเงี้ยก็เหมือนสลับกันนิดนึงโอเคซีรีส์จบแล้วนะครับผมจริงๆพี่แฮมบอกว่าซีรีส์ดีมากเลยอะชอบความละเมียดละไมชอบความแบบอ่อนช้อยนุ่มนวลการค่อยๆเล่าเป็นซีรีส์ที่เล่าแบบช้าๆเนิบๆแต่ไม่เบื่อไม่ง่วงดูได้มีความรู้สึกแบบมันไหลไปกับการเล่าเรื่องของเขาได้อย่างละเมียดละไมมากชอบมากแล้วคำพูดคำจาคือแบบมันหวานละมุนไปหมดมันไม่เหมือนกับเรื่องอื่นๆนะครับผมมันเป็นพีเรียดที่รู้สึกว่ามันพีเรียด BL ที่รู้สึกว่าเราชอบในการใช้คำของเขารวมถึงการแสดงของ2คนด้วยต้องชมเกรทกับอินมากๆเลยนะฮะเรื่องนี้คือว่าเกรทกับอินเล่นได้ดีมากๆนะแล้วก็ตัวของเกรทอินเนี่ยโหเดี๋ยว EP ล่าสุดเนี่ยฟาดการแสดงกันสุดๆมากๆคือเห็นแบบอย่างตอนที่ตัวของอินคุยกับคุณพ่อเนี่ยที่ฝรั่งเศสอย่างเงี้ยโอ้โหน้ำตาหยดแหมะระหว่างพูดเกรทคุยกับคุณย่าน้ำตาแตกนะครับผมแต่ถามว่าแบบโอ้โหแบบถ้าไม่ได้2คนเนี้ยนึกภาพไม่ออกนะว่าGMTV จะมีใครมาเล่นพีเรียดแบบจริงๆจังๆได้ก็ลุค2คนเนี่ยมันได้สุดแล้วในการเป็นพีเรียดนะครับผมมันใช่มากรวมถึงการแบบการที่เขาต้องมานั่งท่องคำภาษาฝรั่งเศสพูดคำภาษาไทยที่แบบว่าควบกล้ำชัดเจนนี่คือแบบไม่ค่อยมีใครในค่ายที่ทำได้อะไรเด็กๆก็คงทำยากเลยก็คือแบบนี่คือแบบเหมาะสมมากๆเหมาะแล้วที่เอา2คนนี้ลงพีเรียดนะครับผมถามว่าจารึกรัตติชาดีแค่ไหนนะส่วนพี่แฮมรู้สึกว่าโอเคมันดีมากในมุมของพี่ในการมองเกรดอินเนาะในการแบบซีรีส์คู่กันแล้วก็เล่นเรื่องนี้แต่ถ้าถามว่าซีรีส์เนี่ยมันโอเคไหมพี่แฮมรู้สึกว่ายังมีแผลเยอะนะแผลเยอะหมายความว่าตัวซีรีส์เองอ่ะมันมีการตัดต่อที่บางทีมันงงมันมีการตัดต่อโดยเฉพาะช่วง EP เนี่ย11-12เนี่ยตัดต่องงอยู่นะมันมีความสลับฉากไปสลับฉากมาเหมือนกับว่ามันเหมือนกับว่าตอนทำอ่ะแค่มองว่าจะใส่ซีนอะไรบ้างแต่ไม่ได้มองว่าจะเล่าเรื่องอะไรต่อไปดีอะไรเงี้ยมันจะเล่าอะไรไม่ได้บอกคืออยากจะให้มันหวานให้มันมีโมเมนต์น่ารักให้มันรู้สึกว่าได้บอกรักกันแค่นั้นเลยคือมันก็เหมือนกับใส่เข้ามาพอมันใส่เข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับพอมันมาเป็นมันมาคนละฉากกันต้องมายำรวมเป็นแบบ colorless แบบไม่ต้องแบ่งแยกใน EP เดียวไปเลยเหมือนแบบเรื่องมันเลยไปไม่สุดเดี๋ยวก็อย่างอารมณ์นั้นเดี๋ยวก็มาอารมณ์นี้เดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็แบบกลับมารักกันคือแบบมันเลยงงอะคือมันแบบมันไม่เป็นธีมไปเป็นธีมไปอย่างรุทอย่างเงี้ยที่เป็นคุณพ่อของตัวเดทอย่างเงี้ยEP ก่อนนั้นเขาก็แบบกล่าวถึงไปว่าโดนเตะโดนกระทืบอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้กล่าวถึงอีกเลยมีบอกแค่ EP นี้ว่าเดี๋ยวจะไปเยี่ยมก็ไม่เห็นว่าจะไปเยี่ยมแบบใดคือเยี่ยมสภาพไหนเยี่ยมแบบเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเปล่าคืออะไรเงี้ยคือแบบหรือเยี่ยมในคุกคือมันไม่รู้เยี่ยมที่ไหนไงเข้าใจไหมเขารู้สึกคือตรงนี้คือจุดสำคัญมากที่เรื่องมันเล่าได้ไม่ครบแต่มาเอาเวลาไปเล่าความสัมพันธ์ของตัวละครมากกว่าทั้งที่จริงๆแล้วความสัมพันธ์ตัวละครมันไม่จำเป็นต้องเล่าในเรื่องของการ recall memory ก็ได้เขาก็ไปเล่าถึงการที่ต้องย้อนความทรงจำย้อนอดีตย้อนความนึกถึงคือไม่ให้มันเสียเวลาเล่าตรงนี้ไปจนบางทีมันขาดจุดสำคัญของเรื่องไปอะไรเงี้ยฉากที่ย่าร้องไห้ในห้องเพราะว่าหลานมาอำลาเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคนที่บ้านนี่ก็เป็นแบบย่าสมัยก่อนนี่ก็เป็นแบบนี้เลยคือโอ้โหถ้าฉันโกรธเธอฉันตัดลูกตัดหลานกับเธอได้เลยนะแล้วเธอก็จะมาเผาผีฉันอีกอย่ามายุ่งกับฉันอีกแล้วคนก่อนเป็นอย่างนี้จริงๆแต่เขารู้สึกคือซีรีส์เขาได้สะท้อนว่าเขาเป็นอย่างนี้ก็จริงนะแต่จริงๆแล้วว่าลึกๆไอความทิฐิของเขามันกดความอ่อนแอในตัวเขาความรักที่เขามีต่อหลานเขารักหลานมากอยากจะกอดหลานจะตายแต่ไอความทิฐิของเขาความแบบเป็นผู้ใหญ่ความเป็น seniority บางอย่างการที่เด็กต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ไอกรอบความคิดของเขามันทำให้เขาไม่กล้าออกมาที่จะกอดหลานตัวเองซึ่งคอนเซปต์ตรงนี้ครับพี่แฮมรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นกับพี่แฮมก็เคยเกิดขึ้นกับย่ากับตากับปู่เหมือนกันอะไรเงี้ยที่เป็นประมาณนี้ฮะคือบางทีวาจาไปแล้วจะไม่กลับคำฟีลแบบนั้นและไอ้ความไม่กลับคำมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้ใกล้กับหลานอีกเลยก็ได้จนแบบถึงวันหนึ่งเขาก็ตายไปอะไรเงี้ยซึ่งเราว่ามันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นไงร่างกายมันแบบครอบครัวเนี่ยมันควรจะเป็นพื้นที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าอบอุ่นเวลาอยู่ด้วยกันเนาะคือถ้าสมมติย่าไม่แบบว่าออกมาเบอร์นี้นะเราว่าโอ้โหครอบครัวนี้รักกันมากจะเอ็นดูมากทั้งพี่ทีทั้งพ่อทั้งคุณย่าอะไรเงี้ยแต่พอเป็นอย่างนี้มันทำให้ตัวคุณย่าเองก็เหมือนกับแบบมัน
เคยผ่านประสบการณ์ไม่ดีมามันทำให้ทุกอย่างต้องอยู่ในแบบอยู่ในกฎอยู่ในแบบแผนแล้วควบคุมคนอื่นไปซะหมดจนลืมไปว่าจริงๆทุกคนก็มีหัวใจและหลานเราก็น่ารักขนาดนี้แล้วเธอปล่อยให้เขาไปอยู่ฝรั่งเศสโดยที่แม่ลานนี่คือแบบโอ้เป็นอย่างนี้จริงๆสมัยก่อนมันถึงมีแบบเนื้อแบบมันถึงมีความแบบเนื้อเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับความแบบความสัมพันธ์ที่มันดูแบบต้องเก็บเอาไว้เก็บงำเอาไว้เก็บความรู้สึกเอาไว้เพราะคนสมัยก่อนผมไม่ค่อยอยากจะแสดงความรู้สึกออกมาเท่าไหร่ไงเลยต้องเก็บความอ่อนแอตรงนั้นเอาไว้ให้คนอื่นไม่เห็นเมื่อตัวเองต้องอ่อนแอโหเราว่าตรงนี้นะเป็นฉากที่ดีมากแล้วตัวของเกรทก็เล่นแบบโอ้โหพูดไปน้ำตาไหลไปแบบเล่นได้อินมากอ่ะเล่นได้ชอบมากนะฮะถือว่าโอเคเลยฮะซีรีส์เรื่องนี้นะฮะบูมก็เป็นคู่ที่เข้ามาแล้วทำให้รู้สึกว่าเรื่องมันมีความแบบสนุกสนานขึ้นมีความลงตัวขึ้นคู่บูมก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่รู้สึกว่าเขาเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยอะไรเงี้ยวันนี้เจอสัมภาษณ์เขาก็เป็นคนที่เอนเตอร์เทนเมนต์สูงมากๆแต่พูดถึงในซีรีส์เนี่ยเขาเป็นตัวละครที่เขารู้สึกว่ามันมีสตอรี่ที่มันบิวมาจากคนที่ไม่มีอะไรจนถึงเป็นคนที่มีอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยมันยากมากเลยนะที่ทำให้คนรู้สึกว่าคนความรักต่างชนชั้นด้วยต้องมารักกันได้แล้วยังต้องมาเจอเขาอีกทำไมถึงต้องเกิดความรักได้จริงๆเรื่องนี้ไม่ค่อยได้บอกว่าทำไมอยู่ถึงรักคนตรงหน้าได้อย่างพี่ติกับรติพอได้ว่าเหมือนเป็นรักแรกพบเนาะแต่ตัวของเมฆกับเดชไม่ใช่รักแรกพบไงแต่ทำไมถึงพัฒนากลายเป็นความรักได้แล้วมันก็เป็นมุมมองของเดชซะเยอะซะด้วยนะมันก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าจริงๆแล้วอ่ะความสัมพันธ์ของคนทั่วๆไปหรือคนในยุคนั้นน่ะมันจะออกมาประมาณไหนรู้สึกว่าแค่เนี้ยสำหรับพี่แฮมรู้สึกว่ามันละเมียดมากๆแล้วก็ทำมาได้ดีมากๆแล้วอะไรเงี้ยโอเคครับผมกับเรื่องนี้และตัวของทุกนักแสดงก็เล่นกันดีมากๆบูมพี่แฮมรู้สึกว่าบูมเป็นคนที่แสดงความรักและสวยงามมากแล้วก็เป็นคู่ที่เวลาแสดงความรักต่อกันแล้วมันดูน่ามองมากๆอะไรเงี้ยส่วนพาร์ทอื่นพี่แฮมรู้สึกว่าเขายังพัฒนาต่อได้อีกนะในเรื่องของการแสดงต่างๆรู้สึกว่าบางครั้งเราจะเชื่อในโมเมนต์ที่เขาเป็นโรแมนติกพาร์ทแต่บางครั้งที่เป็นโมเมนต์ที่จริงจังเราจะไม่ค่อยเชื่อเขาเท่าไหร่เนาะเราว่าส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าบทมันดูมีความต่างชนชั้นด้วยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอาจจะจูนสิ่งที่เขาพูดยากกับตัวความเป็นตัวละครตัวนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละเป็นกรณีที่เขาทำให้เขารู้สึกว่าได้พัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อแบบเจองานที่มันยากขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นนะฮะโอเคครับเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วทุกคนชอบไหม EP สุดท้ายเขาก็จัดเต็มอยู่นะในเรื่องเลิฟซีนความสัมพันธ์ตัวละครแต่จะไม่เน้นเรื่องของแบ็คกราวด์เท่าไหร่ว่ายังไงอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นซีรีส์น้ำดีจาก GMTV อีกหนึ่งเรื่องนะครับผมก็คือจารุรติชาชอบฉากจบเมื่อกี้ที่ทำเหมือนในนิยายเดะเป็นหน้าปกนิยายเลยนะคือตั้งใจมากรู้เลย ซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นสมัยร.6ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่1นะฮะมันก็จะมีความวุ่นวายแบบนี้แหละในเรื่องของการเมืองประเทศด้วยแต่เขาไม่ได้ขยี้ตรงนั้นมากแต่ก็เห็นว่าสุดท้ายแล้วการมีเลขานุการในฝรั่งเศสเป็นสิ่งสำคัญแล้วตัวของพี่ทีเองก็เลยที่จะไปอยู่ตรงนั้นซึ่งไม่รู้จะกลับมาได้เมื่อไหร่นะแต่ก็อยู่ตรงนั้นแบบมีความสุขนะฮะเพราะว่าอยู่กับตัวของพี่น้องรตินั่นเองให้รติเขาพาเที่ยวทุกวันเลยก็ความสัมพันธ์ทุกอย่างตัวละครถือว่าเรามาปิด EP สุดท้ายไปด้วยครับส่งตัวละครกลับบ้านของเขานะครับผมกลับสู่นิยายของเขาเป็นอะไรที่รู้สึกว่าทำออกมาแล้วจริงแฮปปี้นะจริงๆวันนี้บอกได้เลยว่าเกตอินมีเรื่องต่อไปได้เลยอยากรู้แล้วเรื่องอะไรนะครับผมแองเจโลรอแล้วฉันอยากเห็นน้องแองเจโลออกมาลดแล่นบนใส่ชุดมาสคอตมากๆแต่ก็ยังไม่เห็นฉันรออยู่ว่าตกลงเราจะมี Great In 2026ไหมรอมากๆแต่หวังให้มีนะหวังให้มีเพราะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยมีเคมีไทป์แบบเนี้ยเป็นคู่เคมีแบบนี้คู่ที่จะเล่นในบทแบบเนี้ยเรามีใน GMTV ไม่เยอะเรารู้สึกว่ามันจะมีพื้นที่ให้ตัวของ Great In ได้เล่าเรื่องอีกเยอะเลยนะครับผมในเรื่องของตัวละครหรือความสัมพันธ์อะไรเงี้ยเราต้องรอดูต่อไปนะฮะผมว่าจะเป็นยังไงจะมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ถ้ากับบูมเดี๋ยวเราจะเจอเขาได้นะครับผมใน Only Friends นะครับผมใกล้แล้วนะครับผมเดี๋ยวก็ช่วงปลายปีเดี๋ยวเขาได้ดู Only Friends แล้วก็ได้เจอบูมในนั้นนะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้กับซีรีส์จารึกรัตติชานะครับผมขอบคุณทางทีมงานผู้ผลิตแล้วก็พี่ลี่เจินนะครับผมที่ให้พ่วงกับด้วยที่สร้างสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้ออกมาขอบคุณต่อเจ้าของนิยายวันนี้ได้เจอกับผู้เขียนนิยายด้วยนะในร้านอาหารนะฮะตอนไปงาน Final EP ก็คือแบบพูดคุยกันก็ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะแยะรู้สึกว่าเขาแนะนำตัวกันว่าติดตามดู react ตลอดเลยรู้สึกว่าประทับใจมากขอบคุณนะฮะก็ถือว่า
เป็นฟีดแบ็กดีๆแล้วกันนะครับผมสำหรับการพัฒนาหรือการทำงานร่วมกันในเรื่องต่อๆไปนะครับผมของทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าแล้วก็ทุกๆคนนะฮะโอเคอ่ะรอติดตามอัปเดตเรื่องราวต่างๆต่อไปในอนาคตวันนี้ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยตลอด3เดือนที่ผ่านมา12สัปดาห์เนาะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันนะครับผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะไม่ได้ติดตามแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเนาะถ้าติดตามเรื่องอื่นที่เป็น BL เนี่ยก็ลองมาดูว่าพี่แฮมมีหลายเรื่องนะครับผมเผื่อมีเรื่องที่ถูกใจจะได้ดูไปพร้อมๆกันเหมือนเรื่องนี้นะครับโอเคที่เหลือท็อปิกอื่นไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้งเนาะความสัมพันธ์ตัวละครการปูเรื่องเรารู้สึกว่ามันชัดเจนสุดแล้วว่าความสัมพันธ์ตัวละครไปต่อได้แต่จะไปต่อโดยแบบลับๆแหละที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้กับใครได้นะครับผมด้วยตำแหน่งของทั้งคู่ด้วยอะไรต่างๆแถมตัวรัตติเองก็ได้รับเป็นเหมือนหลานบุญธรรมเรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยเสด็จตาของตัวของน้องเดชเขาก็ถือว่าโอเคละนะฮะที่เหลือก็ตัวละครอื่นๆที่จริงแล้วรู้สึกว่าถ้ามันจะมีแผลก็คือแผลนี่แหละแผลในการเชื่อมเรื่องนี่แหละแล้วก็แผลเขาไม่ค่อยดีเขาอธิบายไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะครับผมเน้นแต่งานภาพเน้นแต่โรแมนติกพาร์ทแต่บางทีมันลืมเรื่องพาร์ทแบบพาร์ทที่อยู่เบื้องหลังที่คุณเตรียมมาที่คุณปูมามันกลับไม่ถูกเล่าหรือว่าตรงนี้มันแบบพลาดไปหน่อยซีรีส์มีแค่49นาทีจริงอาจจะเป็น1ชั่วโมงเต็มก็ยังได้นะเพื่อจะเล่าในเรื่องเหล่านี้อะไรเงี้ยโอเคครับอ่ะประมาณนี้เอาไว้เจอกันนะครับผมในเรื่องต่อไปหวังว่าจะได้เจอเกรทอินนะครับผมในเรื่องต่อไปในอนาคตวันนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook แล้วก็เพิ่มช่องทางนึงครับ TikTok ด้วยนะครับผมหวังว่าจะได้เจอกันในนั้นวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่เรื่องอื่นไปละบ๊ายบาย